Based on True Stories EP 8 ครับจูเนียร์ครับผม เพิร์ดครับ มึงมาใหม่เนี่ย เหมือนกัน ทำไมเป็นมึงอะ แล้วกูจูเนียร์ ทำไมเป็นมึงซีรีส์มึงคนต้องเยอะแยะทำไมเป็นมึง นั่นน่ะสิไม่แต่ผมรับมาเนี่ยเพราะว่าเป็นพี่เลย หรอ ใช่ถึงจะมา อ๋อนี่คือถ้ากูไม่ได้มึงกูไม่ได้มาออกรายการนี้เหรอ ใช่จริงๆแล้วเพราะผมนะพี่นะใช่ โอ้ ไม่เอา คือกูดูมีสาระกว่ามึงเยอะ แต่มึงสาระศูนย์มึงดูโลโก้ซีรีส์มึง ไอ้ยันสีสันเนี่ย ทำไมมันถึงเป็นอย่างงี้วะมึงเคยถามไอโดมปะ หมายถึงว่าโปรเจกต์นี้เป็นยังไงเนี่ย โปรเจกต์คือเมื่อกี่ปีนะปี2 ปีที่แล้วเลยเนี่ยแบบเขาเรียกมาว่าเป็นแบบซีรีส์ รักใส่ รักใสๆเป็นแบบนักเรียนอนุบาลเลยเนี่ย ๆมึงยิ้มเลยดิ ยิ้มเลยเรื่องนี้ยากแบบยากที่สุดในชีวิตเลย อ๋อกูเคยได้ยินโดมเล่าให้กูฟังบอกว่า เพราะว่าเรื่องเนี้ยมันยากสำหรับมึงโดยเฉพาะเพราะว่ามึงต้องเล่นคอมเมดี้หนักมากมันให้มึงเล่นแบบไหนบ้าง อธิบายไง การ์ตูนเหรอ การ์ตูนใช่ญี่ปุ่นแล้วก็เล่นใหญ่หน่อยแต่มันสนุกนะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ ได้ตาเล่นได้ปะ ไอ้ต้าก็พอได้ไอ้ต้ามันมีความแบบเด็กๆของมันในเรื่องเลย อ๋ นะ อ แต่ตัวผมบางทีจังหวะอะไรนะช่วงแรกๆก็คือไม่เก็ตแต่หลังๆมาก็คือได้เลย ได้เหรอมีตัวอย่างไหมตัวอย่าง อะไร สมมติตกใจไอโดมให้มึงตกใจไง กูดูเนี่ยแบบนี้ โอ้โหอย่างนี้เลยเหรอ แบบนั้น โอ้โหกูว่าเรื่องนี้ไม่น่าดู กูว่าเรื่องนี้ไม่น่าดู เรื่องนี้เป็นไงบ้าง กูว่าเรื่องนี้ชิลโคตรชิลนะเว้ย เหรอ ถ้าเทียบกับสายรหัส กูว่าสายหัดเนี้ยเหมือนเข้าค่ายรอดอไอ้นี่เหมือนแบบว่าฝึกงานในบริษัทในโรงแรมใหญ่ ก็แบบเย็นๆ เย็น หมายถึงว่าโลเค สบาย ชั่นเลยเนี่ย ไม่คือจริงๆซีรีส์เรื่องเนี้ยส่วนใหญ่อะมัน ไม่แต่ โฟกัสมาร์ก ดูในกองอ่อมๆนะแบบไม่มีผมเลย ดีแล้ว ดูอ่อมแก่ไง ดีแล้วดีแล้ว วัยมันดูแบบไม่วัยรุ่นเท่าไหร่ มึงเป็นครู ในกอง มึงเล่นเป็นครูได้ไงเนี่ยกูถามจริง ก็นั่นน่ะสิ มึงเป็น ผมยังงงตัวเองเลยว่าผมเป็นครูได้ไง ในเรื่องเขาให้มึงเล่นเป็นครูอะไร เป็นครูคณิต ครูคณิตด้วยเหรอ เป็นครูคณิตต้าเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษ พี่เคเป็น ครูพละ ครูพละ อ๋อแล้วแซมมี่เป็นอะไรแซมมี่เป็นครูใหญ่ ผอ รอได้อยู่นะว่าส่ง ก็ ส่ง รั่ ได้ วอยู่ เป็นรักษาการอ๋อแต่มึงเป็นครูคณิต ใช่ โอ้โห นั่นเลยสิ หน้ามึงดูไม่เรียนคุมมองด้วยซ้ำ หน้ามึงดูไม่เรียน ตอน คุม ไปสอน มอง เด็กยังงงเลยอะไรคืออะไรอะทำงานกับมาร์กกันอยากรู้ทำงานคือด้วยแบบตั้งแต่มองมาดูแบบไม่น่าเข้ากันฮะคือมาร์กก็เรียบร้อยมากส่วนพี่ก็ที่สุดแหละแบบไม่อยากพูดอะ พูดได้ มาร์กสวรรค์เนอะพี่แบบนั่น นั่นหรอกูว่าอยู่ขุมเดียวมึงอะได้โอเคกูว่าอยู่ที่เดียวมึงอะ อยากรู้ว่าเป็นแบบเป็นไง กูว่าดีขึ้นนะกูว่าตอนที่ถ่ายสายรหัสอะกูว่ารู้สึกว่ากูยังไม่ค่อยสนิทกับมาร์คแบบก็สนิทนะแต่ก็ยังไม่ได้สนิทมากกูว่ามาสนิทจริงๆอะตอนที่กูทำแฟนคอนกับมาร์คสนิท ออกไปถึงเปิดใจอะไรแบบนี้ไหมแต่ตอนสายรหัสก็ยังไม่สนิท ก็สนิทแต่ว่ากูคุยกับมาร์คน้อยกว่าที่กูคุยกับมึงกับบุ๊กอะไรเงี้ย เก็ต เพราะแบบว่าเหมือนกับว่ากูไม่ค่อยเล่นกับมาร์คมึงอาจจะเล่นกับมาร์คบ่อย ใช่ มึงจะชอบแกล้งมัน โอ้โห แล้วมันก็ชอบด่ามึง ใช่ผมไม่กลัวใครเลยผม มึงไม่กลัวใครเลย พี่ถาอย่างนี้กลัวไหม ก็อยากแกเล่นอยู่ อ๋อเอานี้ออนนะอันนี้เอาออนนะอันนี้เอาออนนะ ไม่แต่เกรงใจเขาไงเขาแบบห่างกับเราเกินเนี่ยพี่ถา มึงอายุเท่าไหร่ปีนี้ ผม25พี่ จริงเหรอ ใช่ ไอ้เหี้ยมึงเพิ่ง25เหรอ ผม25แต่ทำมา10 ปีนะวงการเนี้ย เฮ้ยก็เท่ากันมึงทำตั้งแต่15เลยเหรอ 15หรอ ใช่ 15นี่คือ ถ้าไม่นับผลไม้นะมันจะมีก่อนหน้านั้นอีก ก่อนผลไม้คืออะไรวะ น้ำผลไม้ผมไปนั่งบินอยู่อะจำได้เป็นฉากเขียวครั้งแรกในชีวิต หรอโฆษณาเหรอ โฆษณา อยากดู เล่นเป็นแบบเป็นแก๊งโดเรมอนอะ แก๊งโดเรมอน ใช่เป็นแก๊ง แล้วมึงเป็นอะไรใจแอน ไม่ใช่เป็นตัวดีสุดเป็นตัวพระเอก อ๋อตัวพระเอก ตัวพระเอกไม่ใจแอนมันต้องพี่ไง อ๋อใจแอนต้องกูด้วยกูซูเนโอเพื่อนไอ้ใจแอนนี่ไอ้ฟอสไอ้ฟอสนี่ใจแอนเลย บุ๊กอะ ไอ้บุ๊กกับใจโกะไงไอ้บุ๊กใจโกะมาชิซุกะไอ้ต้ากับชิซุกะ โดเรมอนเลยตา เอ้ยต้าโดเรมอนต้าโดเรมอนได้อยู่ แล้วพอทำงานแล้วเป็นไงอยากรู้ พอทำงานก็ รักไหมชอบไหม ชอบกูรู้สึกว่ากูทำงานกับมาร์กง่ายขึ้นกูว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบทำให้รู้เลยว่าพอสนิทกันมากขึ้นเล่นง่ายขึ้น เกี่ยวนะ เกี่ยว จำเป็น แล้วตอนที่เนี่ยแบบว่าตอนที่กูออกกองเรื่องนี้กับมาร์คใช่ป่ะแม่งแบบมีซีนแบบที่ปกติแล้วถ้าสมมติเป็นซีนอารมณ์หรือว่าซีนคอมเมดี้อะไรเงี้ยช่วงสายรหัสอ่ะมันจะเป็นแบบว่าไอ้มาร์คมันจะไม่ค่อยรับมุกกูเท่าไหร่ ใช่ แล้วก็พวกซีนอารมณ์อะไรเงี้ยมันเหมือนมันจะยังมีแบบบางความรู้สึกที่กูรู้สึกว่าต่างคนต่างเล่น เอาไปถึงมันมีกำแพงมากั้นจริงงานแสดงสำคัญนะแบบ เออ อยากแบบบอกเหมือนกันเลยใช่ไหมเพราะว่าแบบการเชื่อใจกันการเล่นกันเลย ใช่
มันต้องฟังกันเยอะถ้าฟังกันเยอะมันก็จะแบบว่าซีนมันก็จะไหลไปได้ตามของมันรู้สึกว่าตอนสายรหัสเทวดาก็ยังมีบางช่วงที่มันรู้สึกเหมือนว่ามันเล่นด้วยกันมันอยู่ในซีนเดียวกันแต่มันไม่ได้มาด้วยกันก็ยังมีอยู่แต่ก็น้อยนะแต่พอเรื่องนี้รู้สึกว่าซีนที่มันเป็นซีนอารมณ์หรือคอมเมดี้ที่เคยมีปัญหาช่วงสายรหัสเทวดาไอเนี้ยไม่มีเลยแล้วมีแบบหวั่นใจหวั่นหัวใจหวั่นเล่นเลยบ้างไหมหวั่นหัวใจหวั่นหัวใจนิดหวั่นหัวใจก็มีบ้างเวลาฉากแบบว่าเวลาฉากที่มันต้องแบบใกล้กันมากๆก็ยังมีบ้างของมึงมีไหมก็มีบ้างแต่ชอบนะผมชอบคู่พี่ชอบดูใช่เพราะว่ามันดูเหมือนกับคนละขั้วจริงๆแต่แบบพอเข้ามาด้วยกันแล้วมันดันเหมือนมีเคมีอะไรบางอย่างที่มันออกมาแต่จริงๆส่วนตัวว่ามึงรู้ว่ามาร์กจริงๆมันเป็นคนแบบว่ากำแพงสูงมันเป็นคนกำแพงสูงแล้วมันจะสนิทแล้วมันจะกล้าเล่นแค่สำหรับคนสนิทใช่ก็หลังจากที่แบบว่ามันเล่นซีรีส์มาเยอะทำงานมาเยอะพอมันรู้จักคนเยอะขึ้นก็ว่าหลังจากเนี้ยคนแปลกหน้าก็จะเข้าแบบว่ามันก็จะกล้าเข้าหาคนแปลกหน้ามากขึ้นแต่ผมมารู้สึกนะว่าพี่มาร์กกับแกมาเปิดในเรื่องสายรหัสเนี่ยแล้วทำให้ทุกคนนะทั้งตัวผมด้วยนะที่แบบกล้าเล่นกล้าเลยเนี่ยเพราะตอนแรกก็เป็นคนขี้เขินขี้อายก็ไม่กล้าพูดมึงเหรอใช่ผมเนี่ยเก็บไว้ข้างในลึกๆอ๋อลึกๆแบบต้องแบบมีมารยาทต้องอะไรเนี่ยกูยังจำได้เลยยังไงพี่ครั้งแรกสุดเลยนะที่กูเจอมึงกูจำได้เลยเว้ยกูยังจำช็อตนั้นเลยกูเดินเข้าชั้น30ใช่ป่ะแล้วกูรู้ว่ากูกับมึงต้องเล่นเป็นพี่น้องกันที่เกิดหัวปีท้ายปีกูก็แบบว่ากูจะเข้ากับเพิร์ดได้หรอมันเป็นแนวแบบล็อกดิบนิ่งแบบว่ามีฟอร์มคูลหน่อยคูลหน่อยแบบว่าดูเป็นคนมารยาทดีนะจำได้เลยกูเดินเข้าชั้น30ชั้น30เดินเข้าไปใช่ป่ะมันจะมีห้องประชุมอยู่ขวามือมึงเดินออกมาจากห้องประชุมแล้วบอกว่าสวัสดีครับพี่จูโหพี่ชายกอดกูด้วยนะมาพี่เราเถอะฝากตัวด้วยนะเล่นเรื่องนี้ด้วยกันกูแบบคุยเครียดเพื่อนน่ารักเลยอะก็น่าทุกวันนี้ก็น่ารักกูรักสามารถรักคนนี้ได้แบบว่าเฮ้ยโอ้โหแบบพอมึงกอดกูรู้สึกว่ากูอยากเล่นกับมึงว่ะเราอยากลองเล่นดูสักครั้งกูพอละแล้วพอทำงานอะไรกูพอละเอ้าเพิร์ดเดี๋ยวพี่สวัสดีครับสวัสดีขอกอดได้ไหมพี่ได้ดีใจมากครับได้ทำงานกับพี่จูเนียร์เป็นเกียรติมากเป็นรุ่นใหญ่แบบพระเอกเบอร์1ของค่ายดีใจโคตรเลยนะครับดีโหตบหน้ากูด้วยเด็กไม่ผมจำได้ผมมันไปกล้าเล่นกับพี่เพราะพี่มาดึงกางเกงในผมโอ้มึงนี่มันเลวจริงนะตอนแรกถ่ายซีนแรกๆจำได้เลยอยู่ในคอนโดตอนนั้นยังเคารพกันดีนั่นบทกูพี่มาดึงกางเกงในผมนั่นบทกูจริงๆพอดึงกางเกงในผมไม่ยอมไงพี่ไปแกล้งบุ๊กยอมใช่ไหมผมไม่ใช่ดึงได้สิผมก็เลยดึงคืนขาดเลยไอ้เพิร์ดนะยังไงพี่จะมีกางเกงในนะเพิ่งซื้อมาใหม่ได้มาวอลเชอร์ลูกค้าซื้อมาได้มาทั้งหมด9ตัวกางเกงในยี่ห้อแมววินปุยขอบเนี่ยแน่นเปี้ยสีดำเลยขอบสีดำขอบแน่นเปี้ยแบบโอ้โหแบบใหม่เลยอะใส่ไปกองสายรหัสใบเพิร์ดจริงๆมันเป็นคนแบบว่าถ้ามันไม่เล่นกีตาร์มันไม่ตัดเล็บมันจิกอย่างนี้เลยแล้วมันดึงอย่างเงี้ยควักแล้วขอบมันแยกออกจากชั้นกางเกงเงี้ยไม่พี่ต้องอธิบายให้คนดูฟังก่อนว่าต้องให้เขาเข้าใจกันว่าผมมันไม่ได้เป็นคนเริ่มทำคนแรกเพราะว่าถามทีมงานทุกคนผมเป็นคนแบบไม่เป็นเด็กมีมารยาทใช่ไหมเด็กน่ารักเด็กแบบไม่ค่อยกล้าเล่นกับรุ่นพี่สวัสดีเรียบร้อยแล้วคิดดูว่ากองไอ้สายรหัสทำให้ผมเป็นนักแสดงที่ดีว่ะเปลี่ยนแปลงเล่นเนียนมากเปลี่ยนแปลงมายันทุกวันนี้เพราะใครเพราะพี่มึงไม่หนีเพราะมึงเองมึงไม่หนีอยู่แล้วมึงไม่หนีอยู่แล้วแล้วมึงจะโทษกูทำให้มึงเป็นอย่างนี้ไม่จริงเอาจริงนะเดี๋ยวจะต้องเล่าย้อนกลับไปนะถึงช่วงสายรหัสตอนวิศวการโยธาคือเล่นกันอยู่3คนในชีวิตเนี่ยมีอยู่3คนแล้วคือเหมือนกับว่าไอ้เพิร์ดเนี่ยตอนแรกๆมันเป็นคนที่แบบตรงต่อเวลามากมาเร็วทำทุกอย่างแบบเป๊ะแบบเรียบร้อยเข้าเซตก็เข้าเซตก็เข้าหลังๆเนี่ยนะมันไปเหมือนมันไปเจอคลิปพี่ตูนหรือคลิปอะไรสักคลิปใครสักคนเนี่ยมันแบบว่าถือคติว่า life is free life free คือชีวิตเนี่ยมันเป็นอิสระเราต้องแสดงความเป็นตัวของตัวเองขึ้นมา
เอ้ยแต่ผมชอบเลยนะคำเนี้ย กูก็ชอบเหมือนกันมึงเอาไปทำเสื้อมึงด้วยไม่ได้ เดี๋ยวจะมีคอลเลคชัน ขายด้วย ทำด้วยนะ มึงเอาไปทำเสื้อขายแฟนคลับ Life free เขียนว่า Life is free ทุกวันนี้กูสั่งยังไม่เอามาให้กูเลย เดี๋ยวมาให้ จำได้เลยสายหาดเทวดา ยังไงสิ แฟนปาร์ตี้ after party เขามีบล็อกกิ้งไอ้เพิร์นมันจะ Life is free อย่างเดียวคือเฮ้ยเพลงนี้มันสนุกเราคนที่แบบ ใช่เราคงต้อง เดิน ปลดปล่อย เดิน พี่ เดินปลดปล่อย เอ้าเราเป็นมนุษย์อะถูกไหมล่ะเราจะมายืนอยู่กับที่มันก็ใช่เรื่องค แล้ น ว ดู มันก็ มัน เดินอยู่คนเดียว เดินอยู่นั่นแหละ เดินอยู่สวนเบญ แต่ผมพูดจริงๆผมคิดถึงกองนี้มากไอ้ทั้งคอนเสิร์ตด้วยเพราะว่าจำได้แบบคอนเสิร์ตเราก็นั่งขอบคุณน่าจะเป็นคอนเสิร์ตเดียวผม กู ไป ว่ามันเป็นช่วงที่มีความสุขที่สุดในชีวิตกู ใช่เหมือนกันเพราะว่าไปไลเซอร์ล่าสุดอะก็ยืนพูดขอบคุณอะยืนเป็นชั่วโมงอะ ยืนเป็นชั่วโมง พูดอย่างเดียวยืนเป็นครึ่งชั่วโมง แล้วมึงพูดขอบคุณว่าอะไรบ้าง ทำไมที่พื้นมันมีที่นั่งทำไมไม่นั่งกันวะแต่เราก็ไม่กล้าไงคนมันก็เยอะไปหมดเลยใช่ป่ะแต่ถ้าเป็นสมมติถ้าเปลี่ยนเป็นสายอาหารก็จะเฮ้ยนั่งเลย เรานั่งกันไหมชิวแบบจะได้ฟิลโฮมเลยไลท์อิทฟรีเราจะได้สบายกันหน่อย เหรอ นั่งเลย เพราะว่า ใช่ ทุกคนแบบว่าทุกคนชิวๆอยู่แล้ว ใช่ แต่ ก็เลยไป แต่ เติ กู ม ให้ เห เล นี ย ยวให้นันนนท์หนึ่งที กูชอบมาก มึงกูชอบมาก กูชอบแบบว่าคุณวนดูคลิปนั้นอะวัน10 กว่ารอบได้ เป็นคลิปนะนันนนท์กำลังร้องไห้ขอบ ร้อง คุณ ให้ร้องให้ร้องให้มองกล้องไหมกล้องไหนพี่กล้องไหน เด็กซาตาน ก็ไม่อยากให้มันดิ่งไง กูรู้ ดาว นี่คือ รักมันนะแต่ กู ก็แบบ รู้ว่ามึงรักมันแล้วกูรู้ว่าประเด็นคือมึงไม่อยากให้มันเศร้ามาก มึงก็เลยแบบว่าไปเติมเหมียว ไปเติมเหมียว เติมเหมียวบรรยากาศมันจะได้ดีขึ้น คือหนักเลยอะไอ้เพิร์นนี่คือหนักมาก แต่ว่านี่คือตัวตนของเพิร์นจริงๆ ครั นะ บ คือตัวตนของเพิร์นมันคือแบบว่ามันเป็นคนที่มองโลกในแง่บวก คือมันเป็นคนชิลๆสบาย บวกเชิงลบตัวไหน ๆมึงงั้นจะลบกูไม่ได้ ชอบ คือไอ้เพิร์นเนี่ยเป็นคนที่มองโลกในแง่บวก มักจะแบบว่าเป็นพลังงานดีๆ คือมันจะมีวิธีการแก้สถานการณ์เนี่ยแบบว่าเวลาคนเขาตึงๆกันอะไอ้เพิร์ดส่วนใหญ่จะไม่ค่อยตึงมาก ไม่ตึง ไอ้เพิร์ดมันจะเป็นตัวขี้คายสถานการณ์อันนี้ก็คือข้อดีของมึง ขอบคุณมาก พูดข้อดีกูบ้าง ถามพี่เดี๋ยวว่าพาร์ทเพลงพี่พาร์ทเพลงชอบหรือเปล่า พาร์ทเพลงเหรอ จริง เพลกู แต่ผมขอพูดก่อนว่าหมายถึงว่าเสียงพี่ผมชอบฟังเสียงพี่นะเคยไปดูคอนเสิร์ตจูเนียร์มาร์คทานตะวันอะ จูเนียร์มาร์คชัยไลท์ทันตะวันคอนเสิร์ต ทานตะวัน เฮ้ยกูชอบชื่อนี้นะ จริงก็มันเหลืองๆไงจำได้ทาน เขา ตะ ห วั น้าน มีกว่าจะตั้งชื่อ ผมนะพูดให้แล้วผมไม่ค่อยไปดูคอนเสิร์ตใครเลยน้อยจัดเลย แต่ไปของพี่ แล้ว มึง ก็ ไปด้วยเหรอ ไปดูไอ้พาร์ทที่แบบล็อกๆอะชอบแล้วฉันจะพูดยังไงอะไรนั่นแหละรู้สึกเท่ชอบ แล้วรู้สึกไงบ้างกับสายเพลงอะไรเนี่ย ก็รู้สึกว่าชอบนะ คือจริงๆ กูก็แบบว่าเวลากูเล่นละครหรือแสดงอะไรมาอย่างเงี้ย มันก็มักจะมีแบบโปรเจกต์เข้ามาที่ต้องให้กูได้ร้องเพลงตลอด กูรู้สึกว่ามันก็เป็นสกิลหนึ่งที่สำคัญแบบว่าในการทำงานในวงการอะไรเงี้ย ถ้าสมมุติว่าเราร้องเพลงได้ เราเต้นได้ เราแสดงได้ ไม่ว่าเราจะไปเจองานอะไรอะมันก็จะสะดวกสบาย ก็เก็ตแล้วทำได้ดีด้วยประเด็น แต่ ไปถึงพี่มาร์กเลย โอเค ขอบคุณ แต่ประเด็นนะ คือพูดถึงเรื่องสกิลต่างๆนะ มึงร้องได้ มึงแสดงได้ แต่อีกอย่างหนึ่งที่ช่วงนี้เห็นมึงทำบ่อย คือเต้น เมื่อก่อนมึงไม่เอาเลยนะเว้ยเต้น ใช่ มึงไม่เอาเลย ทุกวันนี้ก็ยังไม่เอาพี่ หรอ ทุกวันนี้ก็ยังไม่เอา อะไรทำให้มึงรู้สึกว่ามึง เลยนะ เต้นได้ แบบว่ามึงยอมทำโชว์เต้น เพราะเมื่อก่อนอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นโชว์อะไรก็ตามนะ เพิร์ทจะไม่เต้นเลย มันโดนเรื่อยๆหมายถึงว่าเขาก็โยนมาเรื่อยๆมันก็ บังคับ มันต่อต้านไม่ได้มันก็ต้องเข้าร่วมไง อ๋อ พี่แล้วไอคอนเสิร์ตไลเซอร์ล่าสุดเนี่ยที่ผมเลือกมาอยู่แก๊งเนี่ยเพราะว่าผมบอกผมไปไหนก็ได้ขอให้มีวินเมทาวินอยู่กับผมรู้ว่าผมไม่สัมภาษณ์ทุกที่เลยแล้วก็บอกทีมงานเบื้องหลังวินอยู่ไหนผมไปด้วยพี่วินก็เหมือนกันบอกวินก็บอกเพิร์ทไปไหนเดี๋ยวพี่อยู่ด้วย คือสองคนนี้หนักพอกัน เพราะผมคิดว่าถ้าผมไปอยู่กับบอยแบนด์กับเกิร์ลกรุ๊ปเนี่ยแม่งเหนื่อยแน่นอน อ๋อ วินเนี่ยเขาเต้นน้อยอยู่แล้ว เขาเต้นน้อย เขาเต้นน้อยเน้นร้องอย่างเดียว ใช่แล้วภาพในหัวผมคือแม่งต้องขึ้นกระเช้าแน่ เออ ๆกระเช้าแล้วก็ลอยไปรอบ หล่อๆเลย หล่อๆยืนนิ่งๆ สว่าง ๆยืนไม่บายอ่ะยืนแบบแค่หมุนมือหมุนข้อมือสบายต้องโดนเต้น ไปรับลงไปส่งทุกครั้งที่เห็นอย่างงง มึงเต้นเยอะนะ เยอะสิ แบบกูประทับใจนะ เพราะกูรู้สึกว่า จริงป่ะเนี่ย จริง อันนี้กูพูดจริง อันนี้กูชมจริงๆนะ
เพราะว่ากูรู้สึกว่ามึงอะถึงว่ามึงจะมีคติ life is free นะ แต่ว่าสิ่งที่มึงไม่เคยทิ้งเลยคือมึงไม่เกเรมึงไม่แบบว่าถ้าเขาให้ทำอะไรมา มึงก็จะต่อต้านนิดเดียว มึงตั้งคำถามก่อน ว่าแบบทำไม แต่สุดท้ายมึงก็จะลองทำอยู่ดี อย่างเช่นแบบว่าถือไอ้ time stopper นาฬิกาหยุดเวลาของมึงคอนเสิร์ตของมึงอะก็มีพาร์ทหลายพาร์ทที่มึงเต้น ใช่ ซึ่งก็เป็นแบบว่าอีกมุมนึงที่คนไม่เห็น แล้วมึงก็ทำออกมาได้ดี ซึ่งชาเลนจ์นะอยากเต้นให้ได้นะแบบเต้นเอาแบบดีๆอะไรเนี่ยกำลังหาคิวลงซ้อมอยู่เพราะว่ารู้ว่ายังไงเราอยู่ที่เนี่ยเราต้องโดน มันไม่รอดอยู่แล้วมัน ไม่รอด ได้ ก็ต้องเข้าร่วมแหละ เห็นไหม ใช่ ก็เป็นอีกสกิลหนึ่งที่แบบว่า น่าสนใจ ต้องมี ใช่ แล้วมึงชอบเต้นหรือยัง ก็ชอบไหมก็พอได้แหละขอให้มันเป็นเพลงอะไรให้มันเย็นๆก็ได้เหมือนก็เต้นก็อยากทำได้เป็นสิ่งที่อยากทำได้ แต่รู้สึกว่าแค่ร่างกายเรามันไม่ซัพพอร์ตดิสิมันจะมีสิ่งที่เราเกิดมาเพื่อเป็นสิ่งนั้นนะพี่คือแบบทำอะไรก็ง่ายไปหมดอย่างกีตาร์เนี่ยแม่งขอแค่แบบวันหนึ่งแกะก็เสร็จแล้วก็จบเลยเนี่ยอันนี้ง่ายแต่พอถ้าเป็นเต้นเนี่ยโหยเป็นอาทิตย์อะก็ยังปวดหัวอยู่เริ่มจะเข้าใจก็มัน2 อาทิตย์ แล้วถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเขาบอกว่ามึงต้องรับบทเป็นบอยแบนด์อะสมมตินะมีฉากเต้นที่แบบว่าคัดไม่ได้ มึงต้องเต้นยาวๆมึงทำไง ก็ต้องซ้อมไปอันนี้ก็ต้องซ้อมเคยจะเป็นบอยแบนด์ด้วยรอบหนึ่ง เอ้ย เคยไปแคสมาตอนเด็ก เหรอ ใช่ เฮ้ยกูจำได้มึงเคยเล่าให้กูฟัง ๆ ซีรีส์บ้านเราเนี่ยเคยต้องเป็นแบบจะเป็นบอยแบนด์เลยเนี่ย คือบ้านเรามีโปรเจกต์ชื่อ Tempo ใช่ไหมที่ไรแค่เล่นแล้วก็มี S ด้วยก็ไอ้เพิร์ดเนี่ยก็คือไป แคสด้วย หนึ่งในนั้น ใช่เป็นหนึ่งในนั้นต้องเป็นแรปเปอร์ต้องเป็นอะไรอย่างนี้ คือ เซ็ตผม โปรเจกต์เนี่ยมานานมากแล้วจูไปแคสเป็นบท S สมัย โอ้โห กูไปแคสเป็นบท S แล้วถ้าเราได้เล่นคู่กัน โอ้โห หนักอ่ะหนัก เฮ้ยนี่วิลเลียมเนี่ย คงจะคง โอ้โหกูจะบ้าโอ้โหกูจะบ้าเวอร์ชันเทมโปทุกวันเนี้ยดีอยู่แล้ว แต่ว่า แล้วต้องกรูมมิ่งซะมัน5-6 ปีกว่าจะได้ออก กูว่าหนักเลยกูว่าหนักมาก คน ขอถ่ายที่กูจะบ้า ไปไหน แล้วมันเป็นไงมึงทำงานตั้งแต่อายุ15คือกูอยากรู้ว่าเด็กอายุ15ครั้งแรกที่เข้าไปในกองแล้วเขาให้เล่นอ่ะเป็นไง ตื่นเต้นผมเป็นคนไม่ชอบไม่ได้เรียกว่าไม่ชอบการแสดงไม่ชอบแสดงออกจำได้เลยแบบเขินกล้องเลยเห็นกล้องอันนี้ไม่ได้เลยนะเหมือนตัวมันจะแข็งตัวมันจะชาแล้วแบบโหคนเลยเยอะขนาดนี้วะเราก็เห็นหนังตั้งแต่ตอนเด็กๆคือเป็นคนชอบดูหนังแหละแต่เป็นคนขี้เขินจนแบบเขินมากๆจนแม่ผมต้องส่งไปเวิร์กช็อปตั้งแต่เด็กเนี่ย หรอ มันเป็น เวิร์กช็อปแบบว่าบุคลิกเหรอ เป็นเรียกว่าเวิร์กช็อปให้แบบกล้าเข้าสังคมอ่ะเป็น อ๋อเหรอ เป็นอินเทอร์เวิร์ดแบบติดแบบเด็กเกินอ่ะ คือไม่คุยกับใครเลย ไม่คุย แล้วไปออกกองได้ทำไงโดนด่าปะ ก็ไม่โดนด่าคือพอแอคชั่นโป๊ไปเล่นได้แต่หมายถึงว่าพอคัดเสร็จเลยมันจะเก่ง อ๋อเก่ง ใช่ยากมากๆแล้วก็เพิ่งมาเจอแบบการแสดงที่ตัวเองชอบก็มีเรื่องเคว้ง ต้องเล่นเพลงด้วยนี่หว่า ใช่เคว้งเน็ตฟลิกก็รู้สึกชอบมากขึ้น แล้วก็มาเล่นหนังเนี่ยชอบมากผมมันรู้สึกว่าผมชอบการแสดงจริงๆอ่ะน่าจะช่วงที่ต้องไปต่อยตีบ่อยๆเป็น แต่ คน ของ ช มึ อบ งคือนี่ของพี่พศใช่ปะ มีโพสต์ด้วยเพราะจริงๆอ่ะแกจะถ่ายแบบโบราณแต่บทแกไม่ค่อยมีเท่าไหร่ อ๋อนี่คือเรื่องจริงเหรอ จริงเคย มึ เล่ ง น รู้ โพส ว่า ต์ เป็นความฝันของกูมากว่ากูอยากเล่น พลอานนท์อะ กูอยากลองเล่นกับพลอานนท์สักครั้งหนึง ใช่แต่ไอ้เรื่องนั้นอ่ะผมจะไม่ใช่พี่โพ คือ สต์ในเวอร์ชั ไวน เป้ ที่ งแค่ของมึงคือไวเป้งแค่ เป็นฟิลไวเป้งแต่แกจะไม่ใช่เวอร์ชันที่เป็นแบบหอแต๋วแตกอ่ะ เล่นกับบาสใช่ปะ เล่นกับบาสเล่นกับนิกคุณอาทิตย์ คือเป็นต่อยตีเลย เป็นต่อยตีก็เน้นบูขึ้นมาอะไรเนี่ย ครั้งแรกสุดเลยอ่ะที่กูได้เล่นอะไรก็ตามอ่ะมันคือกูเล่นละครเวทีแล้วมันยากมากเว้ยมันยากมากเพราะว่าแค่บทซีรีส์วันต่อวันแม่งก็ต้องจำยากแล้วมันก็จำยาก มันห้าม อะ พลาดมันไม่มีเทค แต่ว่าอันเนี้ยคือกูเหมือนกูต้องเล่นยาวๆที่มันไม่มีเทคแล้วกูต้องจำให้ได้ทั้งหมด มันต้องซ้อมเยอะมากจนแบบมึงจำได้ว่ามึงต้องทำอะไร1 2 3 4 5เหมือนมึงเต้นยาวๆอะ เข้าใจมึง แต่ว่า เป็นบล็อกกิ้ง ใช่ มาจับเลย มึงก็ต้องจำแต่ว่าประเด็นคือความท้าทายของมันก็คือ ยิ่งมึงซ้อมเยอะมึงจะยิ่งจำได้เยอะพอมันจำเยอะมันจะเริ่มเป็นช้ำมันจะช้ำแล้วมันจะเป็นบล็อกกิ้งไว้เหมือนกับว่า แบบมึงเดินไปตรงเนี้ยเพราะว่าเขาสั่งให้มึงเดินไปแล้วก็ให้มึงพูด ประเด็นคือละครเวทีมันต้องแบบว่าเหมือนมึงใช้ชีวิตอยู่ในเซตนั้นยาวๆอะไรอย่างเงี้ยกูรู้สึกว่ากว่ากูจะหาตรงกลางได้ว่ากูต้องเล่นยังไงให้รู้สึกว่ากูเฟรชตลอดเวลาก็
ก็ผ่านมาหลายสักพักหนึ่งแล้วเหมือนกัน อยากชมพี่จริงๆ คือเซนส์คอมเมดี้พี่ผมเข้าใจแล้วว่าพี่ผ่านงานอะไรมา เซนส์แม่งดีแบบดีชิปเป่งอะ กูว่าจริงๆกูไม่ได้เป็นคนตลกขนาดนั้น เป็น ว้ย คนการแสดงดี แต่ตลกด้วยไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ตลกไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดเหรอคือกูไม่ได้ตลกขนาดนั้น ตลก แต่กูว่าจริงๆแล้วความตลกของกูอะมันเกิดมาจากการที่กูแคสโฆษณาเยอะๆเว้ย ไม่มันน่าจะมาจากก้นบึ้งพี่เนี่ย อ๋อก้นบึ้งเหรอ มันมา แล้ จาว กสั คน วาม ดาน ความเลวของมึงก็มาจากก้นบึ้งเหมือนกันไอ้ กูว่าแบบถ้าสมมติมึงเคยแคสโฆษณาใช่ป่ะเขาจะบอกว่ามึงต้องเล่นใหญ่ นี่ ได้เล่นเออ ต้องแบบนี้ เลย น่าจะถาม ต้องแบ พี่ บนี้เลย ใช่ ต้องเล่นใหญ่ต้องเล่นชัด ถ้ามึงตกใจมึงต้อง นี่ไงแบบนี้โดมแบบนี้โดมใช่ แบบถ้าสมมติว่าแบบว่าไอ้ต้ายืนอยู่อย่างงี้ใช่ป่ะไอ้ต้ายืนอยู่เลยไอ้ต้าแบบว่าโยนปาขวดแตก ใช่นี่แบบนี้แบบนี้ โฆษณาเขาจะให้เล่นอย่างงี้ รู้ป่ะตอนแรกผมไม่เก็ตอันนี้เลยที่พูดถึงเรื่องเนี้ยโหแบบเล่นยังไงวะให้ตามมันถลนมัน เพื่อนลองทำไหมเพื่อนลองทำดิ เนี่ยผมก็ทำเลยพี่ เราเล่นแบบเรียวมาตลอดอะแล้วแบบมาเจอคอมเมดี้แม่งแบบยากจัดอะ ผมมึงก็ยังเล่นเรียวอยู่นะ ยังเล่นเรียวอยู่ แต่กูว่าแบบว่าโฆษณาช่วยกูเยอะเว้ยเรื่องเนี้ยเพราะว่ากูเห็นมาเยอะแล้วคือแบบว่าเหมือนพวก casting director เขาก็จะมีไกด์ว่าเขาอยากได้แบบไหนเขาก็จะบอกว่าขออีกพอมันทำจนเหนื่อยมากๆกูทำจนแบบเฮียช่างไม่เหอะกูก็ไปเลยอ่ะ ตากูก็หลุดออกมาได้เลยอ่ะพอมันกูว่ามันเกิดจากการที่แบบว่ากูไม่ค่อยสนใจไว้ว่า ปล่อยใจ กูปล่อยใจ แล้วพอปล่อยใจมันนะ ปล่อยใจ พเรา มั เล่ น นคอมเมดี้หนุกเลย ใช่ พอตอนหลังเนี่ยคือรักโดมเลยเอาจริงนะถ้าเล่นคอมเมดี้ได้เนี่ยคือเล่นทุกช่องได้หมดเลยเอามาข กู ยี้ มาได้ ให้ ดราม่าทีหลังนะ เหรอ กูรู้สึกว่าตอนแรกกูไม่ถนัดดราม่าเลย กูไม่ชอบเล่นอะไรที่มันน้อยเว้ย แต่กูรู้ว่ามึงเป็นฟิลชอบเล่นน้อย ชอบมาก มึงชอบเล่นน้อยมาก ชอบดาร์กจริงๆเรื่องเราควรสลับกันเว้ย ถ้าเป็นแคสติ้งถูกไหม ๆ แต่ก็ดีนะ จงๆ ผมรู้สึกว่ามันได้อะไร ก็ ใหม่ ได้ ๆ ลองทำอย่าง ได้ อื่น ลอ บ้าง ง ใหม่ กูเล่นใหญ่มาตลอดเล่นชัดมาตลอดตั้งแต่เล่นละครเวทีมาจนกระทั่งกูเข้ามานาดาวพี่ยงบอกว่ามึงเล่นด้วยแค่ตามึงอะ ๆอันเนี้ยชอบมาก เล่นแค่ตามึงอะ กู กูเล่นยังไงวะ ไอ้กูเล่นยังไงวะ ตา ไอ้ ย เหี้ย เคยเล่าหนึ่งสงสัยคือแบบถ้าสมมติกูสงสัยกูต้องเล่นไงคือมันเล่นยากมากแบบเล่นด้วยตามันแบบน้อยมากเว้ยแบบมีอะไรเก็บไว้แล้วของมึงเป็นไงคือปกติอ่ะมึงจะไม่ค่อยได้บทคอมเมดี้เว้ยใช่ปะ ไม่มีเลย นี่คือเรื่องแรก อันนี้ กูว่า คือเรื่องแรก นี่เรื่องแรกของมึงด้วยซ้ำที่มึงได้เล่นบทคอมเมดี้แบบเต็ม โลกใหม่เลยอะเรื่องเนี้ยคือตอนแรกคือโอ้โหไม่ยากหรอกมาเถอะแบบไม่กลัวอะไรแบบไม่กลัวเลย แต่พอเริ่มอ่านบทอะเริ่มแบบหุ้ยมันคืออะไรวะแบบเราไม่เคยเจอแบบโลกคอมเมดี้แบบขนาดเนี้ยการแสดงออกมันต้องใหญ่มากๆมันฟีลกึ่งละครเวทีบางซับแบบบางคัดบางซีนหรือว่าบางจังหวะที่มันแบบพี่โดมมันต้องการเลยเนี่ยก็รู้สึกว่าโอ้โหแม่งยากมาก ๆคือกูกับโดมเนี่ยรู้จักกันมาก็จะ10 ปีละ10 ปีละโดมเนี่ยเคยกำกับละครเวทีกูเล่น ใช่ไหม ใช่แล้วก็เคยเอากูไปเล่นโฆษณาที่นางกำกับอะหลายอันเลย กูกับโดมก็จะค่อนข้างที่จะเก็ตกูแบบว่าถ้าโดมบอกว่าซีนเนี้ยมันต้องเป็นประมาณเนี้ยกูจะรู้แล้วว่ามันอยากได้อะไรบางทีถ้ากูคิดว่าของกูตลกกว่า กูก็จะเล่นของกูขายไปอะไรอย่างเงี้ยกูก็จะเข้าใจแต่กูรู้เลยว่าพอมึงไปอยู่ในโปรเจกต์เนี้ยกูว่ามันจะท้าทายมึงมากๆ ตอนแรกๆผมกับพี่โดมแล้วโอ้โหทำงานตอนแรกแม่งเหนื่อยชิบหายเลยคือแบบคิวแรกๆแบบโอ้ยไม่เข้าใจก็แบบเครียดกันมากๆแต่พอมากลางๆเรื่องท้ายเรื่องอะพอเก็ตแกแบบเข้าใจอะเขาเนี่ยไม่ง่ายแหละไม่ยากแล้วก็รู้สึกว่าทำงานแล้วแบบมีความสุขนะเรื่องเนี้ยมันแบบเหมือนได้ลองอะไรใหม่ๆต่างไปจากเดิม แล้วก็แบบรู้สึกแบบมันดิเปลี่ยนแบบแนวใหม่แล้วเป็นเรื่องที่เล่นธงเขียวเรื่องแรกๆด้วยนะใช่แล้วเรื่องนี้อยากรู้เหมือนกันธงแด เป็น ง ธงแดงเรื่องแรกของกู อยากรู้ว่าเป็นไง ไอ้เหี้ยมันสลับกันแบบหนักเลยนะ ใช่ คือกูอะเล่นเป็นคนธงเขียวมาโดยตลอด แล้วกูไม่เคยเล่นธงแดงเลย ผมก็พอรู้มาบ้างว่าป่ายเขาเป็นเจ้าของห้าง พอได้มารู้จักเขาได้คุยกับเขามากขึ้น แล้วก็รู้สึกรักป่ายมากขึ้น แล้วก็รู้สึกเป็นห่วงป่ายมากขึ้นครับ กูว่าความยากมันไม่ได้อยู่ที่ว่ากูจะสามารถทำเร็วได้แค่ไหน ความยากมันอยู่ที่ว่ากูจะสามารถทำให้คนเชื่อได้ยังไงบ้างว่าตัวละครกูมันเลวจริงๆแบบว่าตัวละครเป็นคนไม่ดี แล้วประเด็นคือสิ่งที่มันยากกว่าก็คือ หลังจากที่คนเชื่อแล้วว่าตัวกูเป็นคนไม่ดีอะกูจะต้องถ่ายทอดตัวละครกูยังไงให้ออกมา ให้คนเชื่อว่าสุดท้ายแล้วอ่ะกูมีเหตุผลของกู และกูอาจจะไม่ได้เลวอย่างที่ทุกคนคิด
ก็ว่ามัน ให้ ยา มั ก นให้มันมีมิติ ให้มันมีติ เฟี้ยวนะผมเห็นนะตัดคัดออกมาเท่นะ เท่เลย มันเป็นมุมใหม่ๆเหมือนกันนะเราแม่งสลับคาแรคเตอร์กันแบบจัดๆอะตอน กู นี้ รู้สึกว่ามึงจะเล่นเรื่องนี้ได้ดี ผมเชื่อว่าพี่เล่นเรื่องนี้ได้ดีเหมือนกัน คือกูจะบอกคนอื่นเสมอว่าเวลาที่กูจะโกงใครหรือกูเป็นมิจฉาชีพกูจะโกงใครเนี่ยกูจะนึกถึงหน้าไอ้ฟอร์ดก่อน เพราะไอ้ฟอร์ดหน้ามันขี้โกง กูไม่ค่อยดูเรื่องอะไรที่พระเอกมันธงแดงมาก อืม ๆ แต่ว่าประเด็นคือมึงอ่ะเป็นพระเอก สลับมาก ธงแดงที่รอดมาโดยตลอด ถึงมึงจะโดนด่ายังไงนะสุดท้ายแล้วคนดูจะกลับมารักมึงเสม ใช่ อ เพราะว่าจะเป็นแดงผสมเขียว กูได้ดูอันนี้มาเหมือนกัน อืม กูว่านอกจากอาร์ตที่มันแบบว่า ครับ หนักมากแบบองค์ประกอบศิลป์ต่าง ๆ ที่มัน ใช่ ใส่เต็มมากๆ แล้วมึงใส่เทคนิคไทยแบบลายปลา โอ้โห ลายกุ้ง ใช่ อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นสิ่งที่ผมแม่งแบบเนี่ย เพราะว่า ชีวิตจริ เพื่ ง อน อะ ปกติ all black ใช่ มัน all black ไม่ว่าสถานการณ์ไหนก็ตาม บ้านรถทุกอย่าง สีด ตู้ผมมีแต่สีดำ ใช่ อันนี้ไปเข้ากองวันแรกชุดเราแม่งโอ้โห สีแดง สีแดง สีส้มสีเหลือง อันเนี้ยโอ้โหปลาดาวตุ๊กตุ่นเลยเนี่ยโอ้โหแม่งนิวเวอร์ชันเราเว้ยที่คนจะได้เห็น มึงทำงานมา10 ปีแล้วกูอยากรู้ว่า มึงวางไว้ว่า มึงอ่ะจะเลิกการแสดงอ่ะตอนอายุประมาณเท่าไหร่ ยากว่ะไม่ได้มองไว้เลย หรอ คือก็ทำไปเรื่อยๆถ้ามันเขาไม่เอาเราก็ไปเมื่อนั้นแหละ หรอยังไม่มี มีคิดว่าจะไปทำอย่างอื่น แต่แบบ อย่างเช่น ผมไม่อยากเปิด ผมชอบรถ ผมชอบซุปเปอร์คาร์อยากไปทำแบบการลาด ร้านรถเหรอ รถใช่อยาก แต่อันนี้ ทำ หมอมึง แล้วก็ชอบแบรนด์เครื่องหอม เป็นคนติดกลิ่นหอมมาก แต่มึงตัวเหม็นนะ หอม ดมเป็นคนชอบเครื่องหอมมาก คือของ เป็นคนชอบตีตูดเอาคนมานั่งฝั่งนี้แม่ง แต่มึงตัวเหม็นนะ ถึงไหนแล้วเนี่ย โคตรเลยนี่สัตว์กูได้เลยอันนี้ตัดลงไฮไลท์เลย เอาใหม่ก่อนตะกี้อะไรนะทำรถชอบรถชอบแบรนด์เครื่องหอมที่อยากทำเลยเนี่ยที่แบบอยากทำหลังจากนี้นะ คิดว่ามีบทไหนหรือมีงานแบบไหนที่มึงยังอยากเล่นอยู่ปะ ชอบบู ชอบบู ผมรัก แต่ การแสดงบูมากผม หรอ ชอบอะไรที่มันบ่อยๆอ่ะ ก็นี่ไงที่ ไฮโลใช่ ไฮโล ไฮโลก็รู้สึกว่าอยากทำเหมือนกัน ไม่ชอบอะไรที่มันนั่งนิ่งๆแล้วมันมาพูดไปเรื่อยๆแบบคือ เช่นรายการนี้ เช่นรายการเนี้ย ใช่ไม่ใช่พูดเล่นคือแบบบางทีเราเข้ากองตั้งแต่6 โมงถึง 4 ทุ่มใช่ไหมแล้วแบบไปนั่งพูดแม่งพูดทั้งวันแบบฉันรักเธอนะฉันเนี่ยตั้งแต่6 โมงถึง 4 ทุ่มมันก็แบบโหเบื่อว่ะ มึง แต่พอ เลี่ยน ถ้า แบบ เล่นแบบว่ารักมากๆอ่ะบ่อยๆ มันเลี่ยนใช่ไหม มันก็ไม่เลี่ยนนะถ้ามันแต่พอมันเยอะๆหมายถึงว่าบทพูดแม่งเน้นแต่บทพูดเนี่ยจะเบื่อ อ๋อชอบซีรีส์หรือชอบงานที่มันต้องขยับตัวเย ต้อง อะ ขยับตัวขับมอเตอร์ไซค์อย่างนี้แม่งซัดต่อย ลุย กระ ลุย ทืบคนเลยเนี่ยชอบ มึงไปเป็นนักมวยไหมหรือเป็นนักมวยป้าไหม ยิงปืนเลยนะชอบแม่งแบบตื่นเต้นเว้ยอะไรเนี่ยก็เล อ๋อย มัน รู้สึก มันเท่แล้วมันก็แบบว่าได้ มัน ได้ แบบ ทำ หั อะ ว ไรเย ใจ อะ มันเต้นแรงกับเหมือนเราเล่นกีตาร์ตอนแบบไฟแม่งลุกแม่งมันพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันตอนร้องเพลงผมแม่งขอทีมงานทุกครั้งว่าขอให้แม่งมีไฟ แม่งร้องดีขึ้นพี่ ไฟอะไรวะ ไฟข้างหน้าบอกว่าแม่งเผาเลย เผาเลยเหรอ ใช่ผมบอกเลยทั้งเพลงผมแม่งพี่เปิดไฟแม่งให้หมดเลย ได้กูนะโกของกูแล้วที่มีนะ โกพี่ ถ้าสมมติกูมีคอนเสิร์ตกูจะเอามึงขึ้นมาร้องเพลงน่ารักแล้วทุกอย่างเป็นสีชมพูกูจะปล่อยคอนเฟตตี้สีชมพูออกมาให้มึงแล้วมึงต้องเต้น ได้ผมทำได้หมดอะ มึงทำได้หมดเหรอ ทำได้หมดแต่ไม่ใช่ตัวผมแล้วแหละ อ่ะถามโกพี่บ้างการแสดง กูอ่ะรู้สึกว่าโกในการแสดงของกูคือกูเหลืออีกอย่างเดียวที่กูยังไม่เคยทำคือกูไม่เคยเล่นหนังกูไม่เคยเล่นหนังกูรู้สึกว่าถ้ากูได้เริ่มเล่นหนังอ่ะกูอาจจะเริ่มเลือกมากขึ้นว่ากูอยากเล่นแนวไหนเพราะว่าทุกวันนี้กูเล่นใช่ป่ะบทใหม่ๆมันก็มีแต่กูอยากเล่นหนังกูไม่รู้หนังเขาถ่ายกันยังไงกูไม่รู้ว่าการทำงานของหนังมันคือไงกูอยากรู้ว่าจริงๆแล้วกูชอบทำอะไรมากที่สุดเพราะกูอยากลองให้ครบ ยิงปืนเลือดสาดไม่ชอบ ยิงปืนเลือดสาดกูว่าได้กูอาจจะทุกวันไม่ได้ ไม่ไหวอะ ไม่ไหวกูว่าได้เป็นบางที แต่ถ้ายิงมือกูได้ทุกวันเลยนะ ยิงพี่ผมก็ได้เหมือนกันทุกวัน แต่ถ้ากูต้องเล่นเป็นบทที่กูต้องยิงมึงตามล่ามึงอ่ะ ก็ดีนะขอสักเรื่องหนึ่งกัน กูสุดตัวกูบอกเลย อยากเล่นบู๊กับพี่มากเลยเดี๋ยวไปขอมากเลย ถ้ากูได้ถ่ายโลนะ
กูขอเป็นแก๊งตรงข้ามมึง ได้สิได้ กูขอเป็นแก๊ง ได้ดิ กูขอเป็นแก๊งตรงข้ามมึง ผมจะเอา แล้ว ให้ กู มัน จะตั้งใจเล่นบทบูบทนี้ อย่างดีที่สุด เล่นต่ำๆเลย กูยินดีเล่นซ้ำทั้งวัน เล่นจะโคตรแย่ อย่างนี้เลย โอ้โหแบบนี้ แล้วมันจะเป็นบูเรื่องเดียวที่กูยินดีเล่น กูรอดูเรื่องนี้รักครูเท่าโลกเลย ฝากรักครูเท่าโลก Love You Teacher ด้วยครับ ออกอากาศนะครับ ทุกวันเสาร์นะครับ เวลา 20:30 ทาง GMM25 ครับ นี่ก็ฝากด้วย My Romance รักจริงหลังแต่ง Romance Scammer นะจ๊ะ ก็ เป็นเรื่องที่ผมชอบมากพี่ผมแบดมาก ก็รู้สึกตั้งแต่ดูมาหลาย EP แล้วก็แบดมากมาร์คน่ารักมาก อยากให้ทุกคนไปดูแล้วก็เรียกว่าเป็นตัวตน กู ตัวตนใหม่ๆของจูเนียร์ โอเค ตัวตนใหม่ๆ ที่อาจจะเป็นตัวจริงของเขาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ได้รับอิทธิพลจากเพิร์ททั้งนั้น ไม่ใช่ ก็แบบรู้สึกว่าน่าติดตามแล้วก็น่าให้กำลังใจแบบอยากฝากเรื่องนี้ไปดูกันเยอะนะทั้งแฟนคลับผมแล้วว่าแฟนคลับทุกๆคนนะครับไปดู My Romance Scammer ด้วย ครับผม ใช่ครับเคยกอดกันยังเคยแล้ว ไม่เคยเห็นเลย ไม่เคยเห็น เฮ้ยกอดกันดี ก่อนดี ก่อนดี ก่อน มันอย่างนี้เลยแล้วมันดึงแบบ แต่ไม่ต้องดึงจริง เฮ้ย แล้วก็นี่ไงให้กล้องมาสิ จริงแค่เปิดมา ปึ๊บเนี่ยดึงให้เห็นเนี่ยเดี๋ยวโอ้ยอันนี้ดึงจริงนะ ไม่สมบทบาทไง